สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลิกหลังกล่องนะครับรีวิวผลิตภัณฑ์จากมุมมองส่วนผสมในที่สุดอิงก็จบหลักสูตรที่ปรึกษาขั้นสูงด้านอาหารเสริมและโภชนาการแล้วนะครับเป็น Advanced Dietary Supplement Advisor เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่อิงตั้งไว้ให้ตัวเองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าจะยุ่งแค่ไหนงานเยอะแค่ไหนก็จะหาเวลาเรียนแล้วก็ผ่านข้อสอบให้ได้และวันนี้อิงก็ทำสำเร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดต้องสรุปบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากการเรียนครั้งนี้แบบทุกคนเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนแล้วก็ตกผลึกเองเลยเนี่ยมันก็คือสิ่งนี้สุดท้ายแล้วการกินอาหารในครบ5หมู่การนอนให้เพียงพอแล้วก็การออกกำลังกายนะคะก็คือพื้นฐานของการดูแลสุขภาพร่างกายเลยไม่ใช่อาหารเสริมสวยหรูที่บิวตี้บล็อกเกอร์คนไหนแนะนำเลยนะครับมันทดแทนกันไม่ได้แต่อาหารเสริมถ้าเลือกให้เป็นเนี่ยอิงเชื่อมั่นเลยนะครับว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงช่วยยืดอายุแล้วก็ช่วยยืดช่วงเวลาที่เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีให้นานยิ่งขึ้นได้นะครับถ้าเกิดเลือกให้เป็นซึ่งจากที่เรียนมาเนี่ยอิงคิดว่าความต้องการของร่างกายแต่ละคนนะครับแล้วก็โอกาสที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะขาดสารอาหารอะไรสักอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับช่วงชีวิตมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอิงจะลองมาจัดกลุ่มอาหารเสริมตามปัญหาหรือว่าความกังวลหลักๆที่มักจะพบในแต่ละช่วงวัยให้มาเปิดกลุ่มให้ดูเลยนะครับว่าคนในแต่ละช่วงวัยควรจะมองหาอาหารเสริมอะไรบ้างซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะเจาะลึกวัยผู้ใหญ่ตอนต้นนะครับตั้งแต่ช่วงอายุ19ปีขึ้นไปจนถึงวัยกลางคนและวัยผู้สูงอายุกันถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่ามาเริ่มต้นกับช่วงวัยที่อิงตั้งใจเรียนตั้งใจจดโน้ตที่สุดกันก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นวัยที่อิงเองก็อยู่นะครับนั่นก็คือวัยหนุ่มสาวอายุ 19-39 ปีนะครับแต่สำหรับพี่ๆคนไหนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอายุนี้เนี่ยอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับเพราะความรู้แล้วก็คำแนะนำต่างๆที่อิงจะให้ในวันนี้เนี่ยมันต่อยอดไปเรื่อยๆในช่วงอายุนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเพิ่งเรียนจบเพิ่งทำงานนะครับหรือว่าอาจจะกำลังเริ่มสร้างครอบครัวกันพูดง่ายคือทุกคนเนี่ยกำลังวิ่งไล่ตามความฝันกันอยู่เป็นวัยที่พลังงานล้นเหลือนะครับแต่ว่าก็เต็มไปด้วยความท้าทายเช่นกันเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองในช่วงวัยนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญไม่แพ้วัยอื่นๆเลยถ้าไม่เริ่มต้นตอนนี้เนี่ยอาจจะพบว่าตอนแก่ไปมันสายเกินไปแล้วนะครับมาเริ่มจากหมวดแรกของการบำรุงในช่วงวัยนี้กันนะครับนั่นก็คือผิวพรรณแล้วก็ความงามเข้าสู่ช่วงวัยนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเริ่มสังเกตสัญญาณแรกๆของความร่วงโรยนะครับไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยเล็กๆนะครับผิวแห้งหรือว่าผิวคล้ำแดดนะครับหรือว่าฝ้ากระต่างๆอาหารเสริมกลุ่มแรกที่ควรหาก็คือ antioxidants นะครับหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระปฏิเสธไม่ได้เลยว่าวงการอาหารเสริมเนี่ยเป็นวงการหนึ่งที่งานวิจัยเนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าคิดว่าวงการสกินแคร์วิจัยน้อยแล้วเนี่ยวงการอาหารเสริมน้อยกว่านั้นอีกแต่ในกลุ่มนี้เนี่ยตัวที่คิดว่ามีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างนะครับที่น่าสนใจก็คือ CoQ10 Astaxanthin นะครับ Pycnogenol แล้วก็ Resveratrol สารเหล่านี้เนี่ยทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ผิวของเราจากอนุมูลอิสระซึ่งเป็นตัวร้ายที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแก่ก่อนวัยนะครับโดยเฉพาะใครที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับเจอฝุ่นเจอมลภาวะเจอแสงแดดนะครับแล้วก็มีความเครียดสูง Coenzyme Q10 เนี่ยในปริมาณ 30-200 มิลลิกรัมนะครับมีงานวิจัยชี้ว่าช่วยลด Oxidative Stress หรือว่าความเสียหายของอนุมูลอิสระต่อร่างกายของเราได้พูดง่ายๆก็คือทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมได้ช้าลงนะครับโดยการกำจัดพวกสนิมต่างๆนอกจากนี้เนี่ยในปริมาณ 50-150 มิลลิกรัมกินเป็นเวลา 12 อาทิตย์นะครับก็มีวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยลดริ้วรอยได้ด้วยส่วน Astaxanthin นะครับในปริมาณ 4 มิลลิกรัมมีวิจัยสนับสนุนว่าช่วยป้องกันผิวจากความเสียหายจากแสง UV ได้นะครับในปริมาณ 6-12 มิลลิกรัมเนี่ยมีวิจัยสนับสนุนเรื่องการลดริ้วรอยลดอาการอักเสบในร่างกายได้ Pycnogenol หรือว่าสารสกัดจาก Pine Bark นะครับก็มีงานวิจัยน่าสนใจเหมือนกันปริมาณ 75 มิลลิกรัมทานเป็นเวลา 12 อาทิตย์สามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอนิกแอซิดในผิวได้นะครับทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอยส่วนปริมาณ 75 มิลลิกรัมกินเป็นเวลา 30 วันเนี่ยสามารถช่วยเรื่องเมลาสมาหรือว่าฝ้าได้ด้วยนะครับนอกจากนี้กินเป็นเวลา 1.1 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับเป็นเวลา 4 อาทิตย์ก็สามารถช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายจากแสง UV ได้ด้วย Resveratrol ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับแต่ว่าอย.ในไทยเนี่ยยังไม่ให้ใช้เคลมตัวนี้เพราะฉะนั้นในไทยเนี่ยเราจะไม่สามารถหาซื้อเดี่ยวๆได้นะครับจะต้องมองหาสิ่งที่เรียกว่า grape skin extract ไม่ใช่ grape seed ด้วยนะทุกคนต้องเป็น grape skin นะครับซึ่งในนั้นเนี่ยถึงจะมีปริมาณของ resveratrol อยู่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่ควรกินมากๆเพราะว่ามีงานวิจัยสนับสนุนเยอะบางคนอาจจะเคยได้ยินต่อนะครับว่าวิตามินซีเนี่ยจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดขาดวิตามินซีเนี่ยร่างกายจะไม่สามารถผลิตคอลลาเจนได้แบบเต็มที่ก็เป็นความจริงนะครับแต่ว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นหนึ่งในวิตามินที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ขาดกันนะครับเพราะร่างกายของเราเนี่ยต้องการแค่ 75-95 มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นนะครับซึ่งการกินส้ม1ลูกเนี่ยก็ได้มาตั้ง50มิลลิกรัมแล้ววิจัยก็ยังถกกันอยู่ด้วยนะครับว่าการกินมากกว่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลอะไรต่อร่างกายหรือว่าต่อผิวเราไหมส่วนตัวเนี่ยอิงเลยจะแนะนำให้ใครก็ตามที่กินผักหรือผลไม้น้อยจริงๆนะครับหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ที่เจอกับอนุมูลอิสระเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นการสูบบุหรี่เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะใช้วิตามินซีทั้งหมดใน
การกำจัดพวกอนุมูลอิสระพวกนี้ไปจนหมดเกลี้ยงเลยแต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือการทานวิตามินซีเยอะเกินไปเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าวิตามินซีจะเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำนะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือเขาเนี่ยจะกำจัดออกไปทางปัสสาวะได้ไม่ได้สะสมในร่างกายแต่ถ้าเกิดกินเยอะเกินไปนะครับมากกว่าวันละ 2,000 มิลลิกรัมเนี่ยก็นำไปสู่ปัญหาได้นะครับอย่างเช่นท้องเสียคลื่นไส้หรือว่าปวดท้องในบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดนิ่วได้ด้วยนะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยอย.ไทยเขาเพิ่มโดสของวิตามินซีในอาหารเสริมให้ใส่ได้ถึง 1,000 มิลลิกรัมเราก็จะเริ่มเห็นหลายๆแบรนด์เขาใส่กันเอามันนะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่าลืมว่าร่างกายของเราไม่ได้ต้องการอยากเตือนไว้เลยนะครับว่าในโลกของอาหารเสริมเนี่ยการกินยิ่งเยอะไม่ได้เท่ากับยิ่งดีในกลุ่มอายุ 19-39 นะครับจริงๆการบำรุงหัวใจแล้วก็สมองก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นวัยที่อาจจะยังไม่ได้มีปัญหาหัวใจหรือว่าหลอดเลือดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการดูแลเอาไว้เนิ่นๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นในอนาคตอย่างหนึ่งที่หามาเสริมได้นะครับก็คือโอเมก้า 3 นะครับเป็นไขมันดีที่มีประโยชน์เยอะมากทั้งสมองแล้วก็หัวใจเลยนะครับสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดลดอาการอักเสบในร่างกายนะครับแล้วก็บำรุงการทำงานของสมองได้โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้กินปลาเยอะนะครับการหาพวกโอเมก้า 3 fatty acid มาเสริมเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ฉลาดมากเทคนิคสำคัญก็คือให้หา fish oil นะครับที่เขาเขียนว่ามี EPA กับ DHA บวกกันนะครับต้องได้ประมาณ 250-500 มิลลิกรัมเพื่อประโยชน์สุขภาพโดยรวมหลังกล่องเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า fish oil ตัวนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น EPA กับ DHA เท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะเขียนว่า EPA บวก DHA เท่ากับ 30% ของ fish oil ทั้งหมดก็แปลว่าถ้าสมมติใน fish oil เม็ดนั้นเนี่ยมี 1,000 มิลลิกรัมนะครับ EPA บวก DHA จะได้ประมาณ 300 มิลลิกรัมอีก 700 เนี่ยจะเป็นน้ำมันอื่นๆอย่างเช่นไขมันอิ่มตัวหรือว่ากรดโอเมก้า 6 นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีประโยชน์ด้านการลดการอักเสบหรือว่าช่วยเรื่องสุขภาพหัวใจเหมือนกับตัวโอเมก้า 3 อย่าง EPA แล้วก็ DHA นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยอิงมองว่าถ้าเกิดอยากได้ fish oil ดีๆตัวหนึ่งนะครับสัดส่วนของ EPA กับ DHA เนี่ยต้องประมาณ 50-60% ของ fish oil ทั้งหมดในนั้นเพราะมันแปลว่าเราก็จะได้ประโยชน์ดีๆยิ่งเยอะนะครับข้อควรระวังก็คือใครที่ทานยาละลายริ่มเลือดอยู่นะครับหรือว่ามีภาวะเลือดออกง่ายเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนกินเพราะว่าโอเมก้า 3 เนี่ยอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเลือดออกได้นะครับวิตามินอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือวิตามินดีหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าวิตามินดีเนี่ยดีสำหรับกระดูกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีประโยชน์มากมายเลยมีงานวิจัยใหม่ๆออกมาชี้ว่าวิตามินดีเนี่ยอาจจะช่วยบำรุงสมองได้นะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าช่วยปรับอารมณ์ให้คงที่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในวัยที่เราเจอกับความเครียดเยอะๆเนี่ยการหาวิตามินดีมาอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ควรมองข้ามโดยเฉพาะเมื่อมีงานวิจัยชี้ด้วยนะครับว่าคนไทยประมาณ 60% ขาดวิตามินดีแต่สิ่งที่อยากเตือนเอาไว้เลยนะครับก็คืออย่าทานเกินขนาด 600-800 IU หรือว่า International Units เนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่โอเคแล้วสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปถ้าใครเคยไปเจาะเลือดมาหรือว่าหมอทักว่าเนี่ยน่าจะขาดวิตามินดีจริงๆนะครับก็อาจจะกิน 1,000 IU ได้แต่วิตามินดีบางตัวในตลาดเนี่ยขายกัน 2,000-5,000 IU เลยนะครับซึ่งตัวพวกนี้เหมาะแค่กับคนที่ขาดเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นต้องปรึกษาแพทย์ก่อนกินเสมอนะครับแล้วก็ปรับให้เข้ากับตัวเองเพราะการกินวิตามินดีเยอะไปเนี่ยสามารถนำไปสู่แคลเซียมในเลือดสูงได้นะครับซึ่งก็เป็นอันตรายเช่นกันสุดท้ายนะครับอิงว่าในวัยนี้เนี่ยการเพิ่มพลังแล้วก็ลดความเครียดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเช่นกันส่วนตัวจะชอบแนะนำแมกนีเซียมนะครับเป็นตัวที่มีส่วนช่วยในระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อของร่างกายช่วยลดความเครียดช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นด้วยซึ่งการนอนหลับที่ดีเนี่ยถือเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพร่างกายให้มีสุขภาพดีเลยสิ่งที่หลายคนไม่ทราบนะครับก็คือแมกนีเซียมเนี่ยมันมีหลายตัวมากไม่ใช่ทุกตัวช่วยในการผ่อนคลายแล้วก็การนอนหลับจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ขายกันในบ้านเราเนี่ยช่วยเรื่องการขับถ่ายด้วยซ้ำซื้อผิดเนี่ยอาจจะได้นอนนะครับแต่ว่าได้นอนในห้องน้ำไม่ได้นอนในห้องนอนนะครับถ้าเกิดอยากได้ตัวที่ช่วยนอนหลับเนี่ยให้มองหาแมกนีเซียมไกลซิเนตนะครับแมกนีเซียมแอลทริโอเนตแมกนีเซียมทอเรตแล้วก็แมกนีเซียมอะมิโนแอซิดคีเลตนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องพลังงานแล้วก็ระบบประสาทเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกลุ่มวิตามิน B B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 แล้วก็ B12 นะครับที่ไม่ใช่ชื่อเทเลทับบี้นะแต่ละตัวมีหน้าที่แตกต่างกันหมดเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยกลุ่มวิตามิน B เนี่ยสามารถช่วยเปลี่ยนอาหารที่เรากินให้เป็นพลังงานได้ช่วยให้ระบบประสาทของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกตินะครับแล้วก็ช่วยลดอาการอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยล้าได้โดยเฉพาะวิตามิน B12 เนี่ยเป็นอะไรที่คนกินมังหลายๆคนมักจะขาดกันส่วนตัวเองแนะนำว่าอาจจะไม่ได้ต้องหาวิตามิน B มากินทีละตัวเลยนะครับแต่ว่าให้หาเป็นวิตามิน B รวมมาทานก็ได้แต่ข้อควรระวังก็คือสิ่งนี้วิตามิน B บางตัวนะครับอย่างเช่น B3 B6 แล้วก็ B12 เนี่ยถ้าเกิดกินเยอะไปสามารถนำไปสู่ปัญหาผิวได้ด้วยหรือว่า B7 Biotin นะครับหลายๆคนกินเพื่อหวังผลเรื่องผมร่วงนะครับแต่ว่าจริงๆกินเยอะไปสามารถนำไปสู่การตรวจเลือดแบบผลออกมาผิดพลาดได้ด้วยเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ซื้อวิตามิน B รวมมากินเนี่ยต้องพลิกหลังกล่องดูปริมาณด้วยนะครับว่าแต่ละตัวเขาให้มาเท่าไหร่
มากหรือว่าน้อยจนเกินไปไหมใครอยากรู้ว่าสังเกตยังไงเนี่ยลองกดดูได้ในวิดีโอพวกนี้ของอิงเลยนะครับเอาละครับเรามาต่อกันที่วัยกลางคนและวัยสูงอายุกันนะครับประมาณ 40-60 ปีอัพสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับเรียกพี่เอาไว้ก่อนนะครับยังไงก็ไม่น่าพลาดในช่วงอายุนี้เนี่ยพี่ๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกแล้วนะครับว่าร่างกายเนี่ยมันส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเพื่อบ่งบอกว่าฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปปวดหลังมากขึ้นสายตาไม่ค่อยดีผิวเริ่มแห้งนะครับหรือว่าพลังงานเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อนแน่นอนว่าวัยนี้เนี่ยเป็นวัยที่ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนสิ่งนี้เนี่ยสามารถส่งผลต่อหลายๆระบบในร่างกายของเราเลยการกินอาหารเสริมในช่วงวัยนี้เนี่ยอิงมองว่ามันเป็นการดูแลแบบเชิงรุกนะครับเพื่อพยายามยืดช่วงเวลาที่เราจะมีสุขภาพดีให้ได้นานที่สุดมาเริ่มจากการชะลอวัยและบำรุงผิวกันก่อนนะครับพอเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายของเราจะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระออกมาได้น้อยลงทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเรานะครับรวมถึงเซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยโดนทำลายได้ง่ายขึ้นการที่เราเสริมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายเนี่ยจึงสามารถช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ได้นะครับแล้วก็บำรุงผิวพรรณในทางอ้อมๆได้สารต่างๆที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น coenzyme Q10 astaxanthin pycnogenol resveratrol นะครับสารพวกนี้เนี่ยยังสำคัญเหมือนเดิมจริงๆอาจจะสำคัญมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าร่างกายของเราต้องการการปกป้องมากยิ่งขึ้นเพราะอย่าลืมว่าอนุมูลอิสระเนี่ยคือโมเลกุลที่ไม่เสถียรนะครับเขาเนี่ยเข้าไปทำลายเซลล์ของเราได้ทั้งร่างกายเพราะฉะนั้นเราไม่ได้พูดถึงความเสื่อมของผิวหนังอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ว่าเราพูดถึงความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆนะครับอย่างเช่นโรคหัวใจโรคมะเร็งแล้วก็โรคอัลไซเมอร์สด้วยถามว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้ลิสต์มาเมื่อกี้เนี่ยมันมีงานวิจัยสนับสนุนโดยตรงสำหรับโรคพวกนี้เลยไหมเนี่ยก็ไม่นะครับแต่แน่นอนว่าในเชิงทฤษฎีเนี่ยการที่เรามีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในร่างกายเยอะๆก็อาจจะช่วยได้ในทางอ้อมๆนะครับซึ่งในส่วนของโดสการกินเนี่ยก็ยังเท่าเดิมกับที่อิงได้อธิบายไปในเซกชันที่แล้วเลยนะครับและข้อควรระวังก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าเราจะกินสารต้านอนุมูลอิสระอะไรก็ตามเนี่ยก็ควรจะปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชก่อนด้วยโดยเฉพาะเมื่อสารพวกนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างกับยาที่เรากินอยู่ในช่วงวัยนี้ก็ได้นะครับหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดและต้องเริ่มดูแลแบบเชิงรุกเลยนะครับสำหรับอายุนี้เนี่ยก็คือการบำรุงกระดูกและข้อโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทุกคนพี่ๆผู้หญิงทุกคนที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนมากขึ้นนะครับเนื่องจากการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนตัวนี้จริงๆเขามีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับในการรักษาความหนาแน่นของกระดูกเราอย่างแรกที่อาจจะหามาเสริมนะครับก็คือตัวแคลเซียมปริมาณแคลเซียมที่แนะนำสำหรับผู้หญิงที่มีอายุ50ปีขึ้นไปนะครับคือ 1,200 มิลลิกรัมต่อวันเพิ่มขึ้นจากสมัยวัยเด็กนะครับส่วนคุณผู้ชายเนี่ยก็ยังต้องการแคลเซียม 1,000 มิลลิกรัมต่อวันจนถึงอายุ70นะครับหลังจากนั้นก็ควรรับแคลเซียมในปริมาณที่เพิ่มขึ้นตามคำแนะนำของแพทย์แต่จะกินแคลเซียมอย่างเดียวเนี่ยกระดูกก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับถ้าเกิดร่างกายขาดไวตามินดีกับแคลเซียมเนี่ยมาคู่กันเลยนะครับเพราะว่าไวตามินดีเนี่ยช่วยให้แคลเซียมดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นซึ่งนอกจากงานวิจัยที่ชี้ว่าคนไทยประมาณ 60% ขาดไวตามินดีแล้วเนี่ยเวลาเรามีอายุมากขึ้นร่างกายก็สามารถผลิตไวตามินดีจากแสงแดดได้น้อยลงเช่นกันทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าทำไมผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยถึงมีโอกาสขาดไวตามินดีสูงปริมาณ RDA หรือว่าปริมาณที่เราต้องกินต่อวันเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมกับตอนอายุน้อยนะครับนั่นก็คือ600 ถึง 800 IU ต่อวันแต่ใครที่มีอายุ70อัพนะครับ RDA ก็จะเพิ่มเป็น800 IU นอกจากนี้เนี่ยใครที่มีอายุมากขึ้นแล้วก็มีปัญหาตับกับไตเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเพื่อเพิ่มโดสของไวตามินดีเช่นกันเพราะอวัยวะ2อย่างนี้เนี่ยมีหน้าที่ของการสังเคราะห์ไวตามินดีนะครับถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าร่างกายอาจจะได้รับไวตามินดีน้อยลงต่อไปคือการบำรุงสมองและระบบประสาทนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยความสามารถที่ร่างกายของเราจะสามารถดูดซึมไวตามิน B12 นะครับก็ลดลงเพราะว่ากระเพาะอาหารของเราเนี่ยมีความเป็นกรดน้อยลงนะครับน้องก็จะสามารถดูดซับตัวนี้ได้น้อยการขาดไวตามิน B12 ถึงเป็นอะไรที่พบได้บ่อยในคนสูงอายุนะครับซึ่งก็ส่งผลต่อทั้งระบบประสาทแล้วก็ความจำได้ผู้สูงอายุโดยปกติเนี่ยควรจะกินให้ถึง 25-100 ไมโครกรัมต่อวันนะครับส่วนคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการดูดซึมอาหารเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเป็น 500-1,000 ไมโครกรัมเลยมีหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดนะครับเป็นการฉีดหรือว่าเป็นเม็ดอมใต้ลิ้นยังไงก็ต้องปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินความจำเป็นนะครับเราจะได้เลือกได้เหมาะสมกับตัวเองต่อไปสิ่งที่กินอยู่และต้องกินต่อนะครับก็คือโอเมก้า3 fatty acids เพราะว่าเขาเนี่ยส่งผลต่อทั้งสมองแล้วก็หัวใจได้แต่ปริมาณที่ต้องกินเนี่ยก็อาจจะมากขึ้นจากตอนที่เราเป็นหนุ่มสาวนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยอย่างที่บอกเลย EPA บวก DHA เนี่ยได้ประมาณ 250-500 มิลลิกรัมก็น่าจะเพียงพอแล้วตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเป็น 1,000 ถึง 2,000 มิลลิกรัมแล้วนะครับเพื่อประโยชน์ด้านการบำรุงสมองแล้วก็ป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจด้วยสุดท้ายนะครับคือการบำรุงกล้ามเนื้อเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นเนี่ยมวลกล้ามเนื้อของเราก็จะลดลงตามธรรมชาติเช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำมากๆเลยนะครับคือการกินโปรตีนให้ถึงโดยเฉพาะเมื่อคนที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยอาจจะกินโปรตีนน้อยลงโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยต้องระ
ระวังมากๆเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณโปรตีนที่ควรจะกินก็เยอะขึ้นตามอายุด้วยมันก็มีสูตรคำนวณอยู่หลายแบบมากเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอิงจะขึ้นอันที่เป็นแบบ standard RDA ทั่วไปให้ก่อนนะครับคนที่มีอายุ 18-50 ปีเนี่ยจริงๆกินโปรตีนประมาณ 0.8 ถึง 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัวของเราต่อวันก็โอเคนะครับสามารถช่วยซัพพอร์ตกล้ามเนื้อทั่วไปของร่างกายได้แล้วแต่คนที่มีอายุมากขึ้นนะครับ50 อัพควรจะกิน 1.2 ถึง 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันให้ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเดาน้ำหนัก50 กิโลใช่ไหมสำหรับคนอายุ 18-50 เนี่ยก็อาจจะกินโปรตีนแค่40 กรัมต่อวันแต่คนที่มีอายุมากกว่า50 ปีเนี่ยก็ควรจะกินประมาณ60 กรัมต่อวันนะครับแต่อย่างที่บอกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่การคำนวณแบบ standard RDA ทั่วไปนะครับนักกล้ามนักโภชนาการนักดูแลสุขภาพแต่ละคนก็อาจจะมีสูตรที่แตกต่างกันแต่อันนี้คือตามสิ่งที่เรียนมานะครับยังไงก็ลองฟังหลากหลายมุมมองดูก็ได้นะครับในด้านของการกินเสริมเนี่ยแน่นอนว่าเนื้อสัตว์นะครับปลาไข่นมถั่วเต้าหู้ธัญพืชต่างๆก็มีโปรตีนหมดแต่ถ้ารู้สึกว่าเรากินไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็อาจจะหาเป็นเวย์มาเสริมแทนก็ได้นะครับถ้าใครไม่ถูกกับนมวัวเนี่ยก็ให้หาเวย์ที่ทำจากพืชเอาละครับและนี่ก็คืออาหารเสริมต่างๆที่คิดว่าควรจะกินเสริมในแต่ละช่วงวัยนะครับมาจากการคาดเดาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยร่างกายของเราแต่ละคนเนี่ยอาจจะต้องการอะไรเป็นพิเศษหรือว่าขาดอะไรเป็นพิเศษอยู่แต่อย่างที่เน้นไว้ทั้งวิดีโอเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็มีร่างกายที่แตกต่างกันหมดเลยอะไรที่ไม่ได้ขาดอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องกินเสริมและอะไรที่อยากจะกินเสริมเนี่ยแนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะกินด้วยนะครับถ้าเกิดแพลนดีๆเนี่ยอิงเชื่อเลยว่าอาหารเสริมเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ช่วยยืดสุขภาพที่ดีของชีวิตของเราได้นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เพื่อนๆคนไหนยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามอิงมาได้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวอิงจะมาช่วยตอบถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้อิงแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย